สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นถาดโฟมนะครับผมเหลือจากการใช้งานนะครับใส่ผลไม้นะครับผมก็นำกลับมาใช้ครับดีกว่าทิ้งไปนะครับย่อยสลายนานมากนะครับจะทำเป็นถาดใส่ของนะครับโอเคครับติดตามชมกันครับ